วัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง The Net Yes วันนี้เราจะมาต่อจาก EP 2 นะครับซึ่งเราก็เดินทางมาไกลแล้วนั่นเองไกลจริงๆเนาะโอ้ก็จะเดินมาถึงตรงนี้ได้ที่เสียงออกแหบๆนะเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ไม่สบายเหมือนกันนะเจอแกะ2 ตัวแล้วครับทุกคนกระโดดไม่ได้โอเคแล้วเราฆ่าแกะกันเลยเนาะอาหารสำคัญสุดเนาะไม่ใช่อุปกรณ์นะครับโอ้ได้เบอร์รี่1 อันนี่โอเคเนาะแล้วคุณเห็นมีคมเยอะๆเลยโอเคแล้วนะนั่นไงนี่คือที่พักของเรานะครับที่ต่อไปคือได้กระดูกได้กระดูกมันด้วยครับโอ้ตรงนี้เห็นมีคมนี่คือที่อยู่ของเราเนาะเราจะไปอยู่ข้างบนนั่นเองคือเป็นบ้านสำรองไปก่อนเนาะนี่คือ EP 2เนาะขึ้นดิเดี๋ยวเราไม่ได้จะขึ้นเครื่องเราจะขึ้นอันนี้โอเคตรงนั้นโอ้ยตายลืมโอ้ยสไวเวลก็อย่างเงี้ยแหละครับมันมีไม้ไม่ไหวอันนี้ขยับได้ด้วยอันนี้ก็ขยับได้ด้วยทุกคนแล้วได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะสร้างบ้านสำรองไปก่อนเนาะไม้พอไหมเนี่ยขอร้องแหละคือตอนนั้นคือเราสร้างบ้านไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้อะครับไฟล์มันลบอะครับผมไม่ได้ลบนะครับแต่ว่าเหมือนมันจะแบบมันแปลกๆอะครับทุกคนขนาดผมไม่ได้ลบนะของดีเมื่อกี้ผมเห็นนี่ไงต้นไม้อาจจะอายหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นนี้คือไม่ได้เตรียมเนาะต้นนี้มันเอาไว้เป็นแบบถุงนอนเนาะโอเคได้ไม้มาแค่3 อันเองอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับนี่บอกไปกี่คลิปแล้ววะเนี่ยว่าจะมีเสียงรบกวนนี่เราจะได้รับขนมปังแล้วนะครับต่อไปเขาบอกว่าให้คาบขวานโอเคต่อไปเขาให้ทำอะไรขุดไม้นี่ไงได้ไม้ทำได้เควสต่อไปคราฟไม้ใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวลืมคราฟอะไรกระดานไม้ทำไมเราไม่ได้เลเวลอะครับทุกคนไม่ใช่เลเวลหรอผมเรียกไม่ถูกก็ยังไงข้างนอกเนี่ยดังเสียเลือกเกินทุกคนแย่แล้ว